พื่อนบ้านช่วยสอดส่องก่อนกระซิบบอกมีคุณมีชู้เคาะห้องจับได้คาหนังคาเขามักหน้าอยู่กับชายอื่นบนเตียงตามรายงานพบว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเมืองซูโจวมณฑลเจียงซูประเทศจีนวันเกิดเหตุเนื่องจากสามีเลิกงานเร็วเขาจึงกลับมาถึงบ้านเร็วกว่าปกติอย่างไรก็ตามเขาพบว่ามีบางอย่างผิดปกติเมื่อเห็นเพื่อนบ้านหลายคนมองมาที่เขาด้วยสายตาสงสัยและกระซิบกระซาบบางอย่างกันเขาไม่อาจเก็บความสงสัยไว้ได้จึงตัดสินใจเดินเข้าไปถามว่ามีอะไรหรือเปล่าแล้วก็ต้องรู้สึกแปลกใจอย่างมากกับข้อมูลที่ได้รับมาเมื่อเพื่อนบ้านกล่าวหาว่าภรรยาของเขานอกใจมักพาชายแปลกหน้ามาที่บ้านเสมอในระหว่างที่สามีของเธอไม่อยู่บ้านและเนื่องจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งทำให้เพื่อนบ้านต่างสังเกตเห็นแม้จะตกใจมากกับคำบอกเล่าของเพื่อนบ้านแต่เขาก็ยังไม่ปักใจเชื่อทั้งหมดสำหรับเขาแล้วภรรยาของเขาเป็นผู้หญิงที่มีเหตุผลซื่อสัตย์และจริงใจต่อครอบครัวเสมออย่างไรก็ตามการซุบซิบนินทาของเพื่อนบ้านทำให้เขาอยากรู้มากขึ้นเรื่อยๆว่าความจริงคืออะไรหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาจึงตัดสินใจขอให้เพื่อนสนิทมาที่หาที่บ้านหลังจากนั้นพวกเขาเคาะประตูก่อนที่คนในห้องจะถามออกมาว่าใครคะเนื่องจากเพื่อนที่มาด้วยกันเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ดังนั้นภรรยาในบ้านจึงไม่สงสัยอะไรและเปิดประตูให้เมื่อประตูเปิดออกขณะนั้นภรรยาสวมชุดนอนสีเหลืองและยังคงมากหน้าบำรุงผิวทิ้งไว้เธอตกใจมากที่เห็นสามีของเธอกลับมาพร้อมกับคนมากมายเขาและกลุ่มเพื่อนของเขาเดินตรงเข้าไปในห้องนอนทันทีและพบชายแปลกหน้านั่งอยู่บนเตียงสามีไม่พูดไม่จารีบวิ่งไปกระชากคอเสื้อคนที่ได้ชื่อว่าเป็นคนรักของภรรยาด้วยอารมณ์หึงหวงอย่างรุนแรงขณะเดียวกันภรรยาก็ลนลานวิ่งเข้าไปขวางพร้อมอธิบายว่าเราไม่ได้ทำอะไรแต่เขาไม่ต้องการฟังคำแก้ตัวของภรรยาอีกต่อไปยังคงกระชากคอเสื้อของชายคนนั้นไว้ด้วยมือทั้งสองข้างและในขณะเดียวกันก็ขอให้เพื่อนโทรศัพท์หาพ่อแม่ของภรรยาเพื่อแจ้งเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ทางนั้นรับรู้ด้วยยังไม่ชัดเจนว่าบทสรุปของเรื่องนี้เป็นอย่างไรแต่ชาวเน็ตหลายคนแนะนำให้ชายคนดังกล่าวหย่ากับภรรยาที่ทรยศเขาในขณะที่บางคนยังบอกว่าเขาควรใจเย็นๆหาความจริงของเรื่องนี้ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจเรื่องการหย่าร้างอย่างไรก็ดีเรื่องที่คนส่วนใหญ่คิดเห็นตรงกันคืออยากฝากคำชมเชยไปยังเพื่อนบ้านที่คอยเป็นหูเป็นตาให้หมอเฉลยแล้วทำไมเราถึงได้ยินเสียงหัวใจเต้นเมื่อนอนเอาหูแนบหมอนเป็นสัญญาณของโรคหรือไม่ดรแอนโทนียันศัลยแพทย์จากสหรัฐอเมริกาเผยสาเหตุที่เรามักได้ยินการเต้นของหัวใจเมื่อนอนตะแคงเอาหูแนบกับหมอนและบางครั้งมันอาจเป็นสัญญาณเตือนของปัญหาสุขภาพที่น่าเป็นห่วงเช่นความดันเลือดสูงและแม้แต่เนื้องอกในศีรษะหรือคอได้เช่นกันคุณหมออธิบายปรากฏการณ์นี้ผ่านทางวิดีโอบนTikTokที่มีผู้ติดตามกว่า 8.4 ล้านคนกล่าวว่าหากคุณได้ยินเสียงหัวใจเต้นบ่อยครั้งเมื่อคุณนอนตะแคงมันอาจเป็นเพราะหลอดเลือดแดงคอของคุณไปสัมผัสกับหมอนหลอดเลือดแดงคอ carotid arteries คือหลอดเลือดสำคัญที่นำเลือดไปเลี้ยงศีรษะใบหน้าและคอซึ่งอยู่บริเวณสองข้างของคอและผ่านเข้าใกล้หูหากคุณได้ยินเสียงหัวใจเต้นตลอดเวลาขณะที่นอนตะแคงหรือโดยเฉพาะเมื่อยืนขึ้นมันอาจเป็นสัญญาณของภาวะการได้ยินเสียงจังหวะการเต้นของหัวใจการได้ยินเสียงจังหวะการเต้นของหัวใจหรือ pulsatile tinnitus คือภาวะที่มีเสียงจังหวะคล้ายการเต้นของหัวใจได้ยินในหูหรือศีรษะซึ่งมักจะตรงกับจังหวะการเต้นของหัวใจตามที่ Tinnitus UK อธิบายแม้ว่าภาวะนี้มักจะไม่เป็นอันตรายแต่ก็มีสาเหตุที่อาจทำให้เกิดความกังวลเช่นความดันเลือดสูงหรือการมีหลอดเลือดที่ผิดปกติซึ่งอาจสร้างปัญหาเกี่ยวกับการเชื่อมต่อระหว่างหลอดเลือดแดงและหลอดเลือดดำรวมถึงการดื่มกาแฟมากเกินไปด้วยดังนั้นจึงแนะนำให้ไปพบแพทย์เพื่อตรวจสอบเพิ่มเติมทั้งนี้มันอาจเป็นสัญญาณว่าการไหลเวียนของเลือดเร็วขึ้นเพราะการไหลเวียนของเลือดที่เร็วทำให้เกิดเสียงมากกว่าการไหลที่ช้าโดยการไหลเวียนของเลือดที่เพิ่มขึ้นอาจเกิดขึ้นจากการออกกำลังกายที่หนักหน่วงหรือการตั้งครรภ์และยังสามารถเกิดขึ้นได้หากต่อมไทรอยด์ทำงานมากเกินไปซึ่งเป็นภาวะที่เรียกว่า hyperthyroidism หรือ thyrotoxicosis การได้ยินเสียงหัวใจเต้นของตัวเองยังสามารถเป็นสัญญาณของอาการหลอดเลือดแข็ง atherosclerosis ภาวะนี้สามารถทำให้การไหลเวียนของเลือดกลายเป็นการไหลที่ปั่นป่วนแทนที่จะไหลอย่างราบรื่นซึ่งทำให้เกิดเสียงมากขึ้นหรืออาจเป็นเพราะการสูญเสียการได้ยินจากเยื่อแก้วหูทะลุทำให้คนรู้สึกได้ยินเสียงในร่างกายตัวเองมากขึ้นทำความสะอาดศพพ่อลูกสาวเจอกระดาษเขียนที่อยู่ปริศนาลองไปตามพิกัดช็อกค้นพบความจริงของพ่อแม่แท้ๆที่คิดว่าตายไปแล้วเรื่องราวของคุณหลินนามสมมุติหญิงอายุ 35 ปีที่อาศัยอยู่ในมณฑลหูหนานประเทศจีนซึ่งต้องเผชิญกับความหดหู่และเป็นทุกข์ขณะทำความสะอาดศพของพ่อผู้ล่วงลับเธอบังเอิญพบสมุดบันทึกเก่าๆข้างในมีกระดาษแผ่นหนึ่งบันทึกชื่อที่ไม่คุ้นเคย2ชื่อและที่อยู่ลึกลับการค้นพบนี้กระตุ้นให้เกิดความสงสัยในใจเกี่ยวกับต้นกำเนิดของเธอเพราะที่ผ่านมามักจะรู้สึกแปลกแยกจากทุกคนในครอบครัวเสียงกระซิบเกี่ยวกับสถานะของเธอในฐานะลูกคนอื่นและความลับที่ไม่อาจพูดของพ่อคอยหลอกหลอนจิตใจของเธออยู่เสมอคุณลินอาศัยอยู่กับพ่อที่เงียบขรึมถึงกระนั้นเขาก็ยังมอบความรักและความห่วงใยทั้งหมดให้กับเธอแม้ว่าชีวิตจะยากลำบากแต่เขาก็ยังพยายามทำงานหนักเพื่อดูแลลูกสาวอย่างเต็มที่อย่างไรก็ตามทัศนคติของพ่อเกี่ยวกับอดีตทำให้เธอสับสนมากทุกครั้งที่เธอถามเขาก็มักหลีกเลี่ยงแต่นั่นกลับทำให้ในใจของเธอค่อยๆฝังความปรารถนาที่จะค้นหาความจริง
กระดาษลึกลับแผ่นนี้อาจเป็นเบาะแสที่ช่วยตอบคำถามที่ไม่มีคำตอบมานานคุณหลินตัดสินใจติดต่อญาติที่ใกล้ชิดกับพ่อหลังจากเงียบไปครู่หนึ่งบุคคลนี้ก็ได้เปิดเผยความจริงว่าเธอเป็นลูกบุญธรรมซึ่งไม่มีใครรู้ว่าพ่อแม่ทางสายเลือดของเธอคือใครความจริงนี้เหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจทำเอาโลกทั้งใบพังทลายอีกครั้งตลอด35ปีที่ผ่านมาเมื่อเธอใช้ชีวิตอยู่ในม่านแห่งความลับโดยไม่รู้ตัวจากข้อความลึกลับในกระดาษเก่าๆตามไปพบแม่พ่อที่ยังมีชีวิตด้วยความมุ่งมั่นที่จะค้นหารากเหง้าของตนเองคุณหลินจึงขอความช่วยเหลือจากทีมค้นหาครอบครัวในประเทศจีนพวกเขาช่วยพาไปยังหมู่บ้านเล็กๆตามที่อยู่ที่ระบุไว้ในกระดาษที่เธอพบที่นี่ชายชราในหมู่บ้านเล่าว่าเมื่อหลายปีก่อนมีผู้หญิงคนหนึ่งได้ส่งลูกสาวไปยังครอบครัวหมอซึ่งต่อมาพวกเขาก็ไม่รู้ชะตากรรมของเด็กหญิงคนนั้นอีกเลยมีควงลูกสาวบุกงานแต่งใหม่ผู้ประกาศให้รู้ทั่วงานยังไม่ได้อยากขาดทำไมกล้าแต่งกับหญิงอื่นลูกเปิดใจเล่าเบื้องหลังดราม่ากลายเป็นคลิปไวรัลบนโลกออนไลน์ของอินโดนีเซียโดยเป็นเหตุการณ์ในงานแต่งงานที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองมาคาซาจังหวัดสุลาเวซีเมื่อหญิงคนหนึ่งซึ่งอ้างว่าเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายพร้อมกับลูกของเจ้าบ่าวปรากฏตัวในงานซึ่งลูกสาวได้แสดงความโกรธทันทีที่เห็นพ่อแต่งงานใหม่ต่อมาเว็บไซต์วอลเลย์พ็อปได้ติดต่อกับเดลิมาลูกสาวของชายที่จู่ๆก็แต่งงานใหม่กับผู้หญิงคนอื่นเดลิมาเล่าเรื่องราวเบื้องหลังให้ฟังว่าเกี่ยวกับการแต่งงานของผู้หญิงที่แย่งสามีคนอื่นกับพ่อแท้ๆของฉันซึ่งในขณะนั้นยังเป็นสามีตามกฎหมายของแม่ฉันอยู่ฉันและพี่ๆไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานของพ่อกับผู้หญิงคนนั้นเดลิมากล่าวกับวอลเลย์พ็อปวัยรุ่นอายุ16ปีคนนี้อธิบายว่างานแต่งจัดขึ้นเมื่อวันที่25ธันวาคม2024เธอยอมรับว่ารู้สึกโกรธและผิดหวังอย่างมากเมื่อเห็นพ่อแต่งงานใหม่โกรธผิดหวังและหงุดหงิดฉันแค่ต้องการความคุ้มครองทางกฎหมายความสัมพันธ์ของพวกเขาเริ่มตั้งแต่ปี2023และฉันไม่รู้จักผู้หญิงคนนั้นมาก่อนเลยเดลิมากล่าวเดลิมาซึ่งอาศัยอยู่ที่มากัสซาเล่าว่าพ่อแม่ของเธอกำลังมีปัญหากันแต่ไม่นานนักพ่อก็เริ่มสนิทสนมกับผู้หญิงคนนี้ตอนแรกพ่อกับแม่ทะเลาะกันหลังจากนั้นไม่นานพ่อก็เริ่มคบกับผู้หญิงที่แย่งสามีคนอื่นเธอเป็นแม่ม่ายมีลูกติด1 คนครอบครัวเรารู้เรื่องนี้หลังจากที่พ่อฟ้องหย่าแม่แต่จนถึงตอนนี้การหย่ายังไม่เสร็จสิ้นเดลิมาเล่าด้วยความโกรธพ่อไม่ได้ส่งเสียเราในฐานะลูกมานานแล้วทั้งที่พ่อได้รับมรดกจากคุณปู่ที่เสียไปรวมถึงโรงแรมในจาการ์ตาแต่พ่อกลับทำเหมือนไม่มีเราและเหมือนเกลียดพวกเราเพราะผู้หญิงคนนั้นเดลิมากล่าวเพิ่มเติมเดลิมาเล่าว่าในเดือนพฤศจิกายน2024เธอยังไม่แน่ใจว่าพ่อแต่งงานแบบถูกต้องตามกฎหมายหรือแต่งแบบไม่จดทะเบียนครอบครัวของเธอยังคงพยายามหาความจริงเกี่ยวกับการแต่งงานนี้จนกระทั่งวันที่25ธันวาคม2024พวกเขาจัดงานฉลองอย่างใหญ่โตที่โรงแรมซึ่งทำให้พวกเราในฐานะลูกๆเสียใจผิดหวังและโกรธมากเดลิมากล่าวด้วยความโกรธเธอไม่เข้าใจว่าพ่อทำเช่นนี้ได้อย่างไรทั้งที่ยังมีครอบครัวที่ต้องดูแลพ่อยังถือว่าเป็นสามีภรรยากับแม่ตามกฎหมายอยู่พ่อฟ้องหย่าแม่แต่ยังไม่จบกระบวนการในศาลเดลิมากล่าวปิดท้ายอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันที่14มกราแล้วนะสาวๆพร้อมหรือยังพร้อมรับมือกับการที่ไม่มีฟิลเตอร์ IG ใช้หรือยังตั้งแต่ที่รู้ข่าวว่า IG จะถอดฟิลเตอร์ครีเอเตอร์ออกเหมียวขี้ส่องก็เริ่มเรียนแต่งรูปอย่างหนักหน่วงเลยค่ะเพราะที่ผ่านมาเวลาลงรูปจะต้องผ่านฟิลเตอร์ IG ตลอดเพราะมันดูสวยเกินจริงดีอีกแต่นับตั้งแต่วันที่14มกราคม2568ปีนี้เราจะไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์สวยๆฟิลเตอร์นางฟ้าบน IG แล้วนะเพราะพี่มาร์คเขาจะถอดออกหมดจ้าเหลือแต่ฟิลเตอร์ที่เป็นของ IG โดยตรงเท่านั้นจริงๆไม่มีฟิลเตอร์ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรหรอกแต่งจากแอปอื่นก็ได้แต่มันก็นอยอยู่ดีง่า